ตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟนะครับฟังเสียงนกร้องนะนกเยอะมากนะครับเช้าร้องกันละงมเลยนะนั่งชมไก่นะนี่อันนี้ไก่ต่อของเรานะเจ้าแดงทองหรือเดือยทองอะไรนะตัวหมานเลยนะเนี่ยสวยนะครับตีปีกดังนะไป2 เช้าได้2เฉลยแล้วนะครับ